โลกเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปี 2020 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต การทำงาน การจับจ่ายใช้สอย รวมถึงผลกระทบมากมายในภาคเศรษฐกิจ แต่ในปี 2021 เราจะนำทุกท่านไปสู่โอกาสหลังวิกฤตครั้งใหญ่นี้ SMEs เป็นภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญ มีมูลค่ารวมกว่า 7 ล้านล้านบาท หรือ 43% ของ GDP ไทย มีการจ้างงานกว่า 16 ล้านคนทั่วประเทศ วิกฤตโควิด -19 ส่งผลกระทบต่อรายได้ของ SMEs ทำให้ขาดสภาพคล่องเป็นอย่างมาก SMEs จึงเลือกการขอสินเชื่อ หรือมองหาแหล่งเงินทุนอื่นๆ เพื่อให้ธุรกิจมีโอกาสฟื้นฟู และดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ไม่ว่าจะเป็น Government, Angel Investor, Banks, Venture Capital หรือ Private Equity แต่ทำไมคุณยังไม่ได้รับเงินทุนตามที่ต้องการ Crowdfunding จึงเข้ามาเป็นโอกาสใหม่ของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเริ่มมีผู้ประกอบการไทยได้ระดมทุนสำเร็จจากการใช้กลไกทางการเงินนี้มาแล้ว สวัสดีครับผมชื่อธวัชชัยมือสกุลนะครับผมเป็น CEO แล้วก็ Co-founder ของบริษัท Wealthy Techfin จำกัดครับบริษัทของเราทำเทคโนโลยีทางด้านการเงินที่ชื่อ Wealthy ครับบริษัทของเราก็ได้ระดมทุนผ่านทางสินพัฒนา Crowdfunding นะครับในปี 2020 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็สามารถระดมทุนได้สำเร็จในเดือนมิถุนายนนะครับข้อดีของการที่เราเลือกระดมทุนแบบ Crowdfunding ก็คือข้อหนึ่งนะครับก็คือว่าเราเนี่ยจะได้รับฟีดแบ็กแล้วก็คำแนะนำต่างๆจากทางนักลงทุนนะครับซึ่งนักลงทุนแต่ละท่านก็มีความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ที่หลากหลายนะครับรวมไปถึงประสบการณ์ที่ตรงกับทางสายงานของเราโดยตรงเช่นประสบการณ์ทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านการเงินนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นทางด้านการตลาดการปฏิบัติการต่างๆนะครับซึ่งเราก็สามารถจะเอาตัวคำแนะนำต่างๆแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆของนักลงทุนมาปรับให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยมีการเติบโตขึ้นต่อเนื่องนะครับในส่วนของข้อดีข้อที่2ก็คือการระดมทุนแบบ Crowdfunding เนี่ยก็ช่วยให้สตาร์ทอัพหรือ SME อย่างเราเนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยจะต้องพึ่งทางด้านการสินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับหรือว่าการระดมทุนจาก Venture Capital อย่างเดียวตอนนี้ก็สามารถที่จะมีตัวเลือกนะครับเป็น Crowdfunding นะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการระดมทุนนะครับในส่วนของข้อดีข้อที่3นะครับก็คือว่าการระดมทุนแบบ Crowdfunding เนี่ยก็ช่วยให้เราเนี่ยมีจุดเช็คพอยต์นะครับกับตัวเองตลอดเวลานะครับในเรื่องของการทำ Quarterly Report นะครับในเรื่องของการพยายามทำให้ตัวบริษัทเนี่ยดำเนินไปได้ตามเป้าหมายนะครับที่เราได้สัญญากับทางนักลงทุนต่างๆไว้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติที่ดีนะครับสำหรับการทำธุรกิจอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับป้อมนะครับปิยพันธ์วงศ์ยลานะครับก็เป็น founder ของ Stock Tomorrow นะครับแล้วก็ To Lead ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะแล้วก็มาทักทายกันในช่วงที่บนโลกนี้นะครับไม่ปกตินะครับเราเจอกับวิกฤตหนึ่งนะฮะก็คือวิกฤตโควิดนะครับต้องบอกว่าในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการนะเหมือนทุกคนเลยนะครับก็จะมองเห็นวิกฤตนะแล้วก็มองเห็นโอกาสหลายอย่างนะฮะแต่ว่านาทีนี้ทุกคนต้องอดทนต้องสะกดให้ได้คำว่าอดทนนะฮะเพียงแต่ว่าสิ่งที่เราอดทนตอนเนี้ยเราต้องมองอนาคตต่อไปนะครับว่าพอหลังโควิดครั้งเนี้ยนะคลี่คลายเราต้องบอกว่าคลี่คลายนะฮะคือไม่ถึงขนาดจบนะครับแต่ว่าถ้าทุกอย่างมันเริ่มเปิดประเทศได้นะครับอุตสาหกรรมหลายๆอย่างนะหรือว่าธุรกิจหลายๆอย่างเนี่ยมีโอกาสที่จะสปริงอัพขึ้นไปเลยนะฮะหลังวิกฤตครั้งนี้เริ่มผ่อนคลายขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นการเป็น SME เนี่ยต้องคว้าโอกาสตรงนี้ให้ได้นะครับพอทุกอย่างเริ่มสตาร์ทนะรีสตาร์ทปั๊บเนี่ยนะครับมันอยู่ที่ว่าใครวิ่งเร็วใครเตรียมตัวได้ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่ผู้ประกอบการคุณต้องคิดแล้วก็เตรียมตัวนะครับผมเชื่อว่าทุกคนตอบได้อยู่แล้วแหละนะฮะก็คือเรื่องของกระสุนนะครับเรื่องของ cash flow นะครับซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่นะเป็นหัวใจของการทำธุรกิจทั้งสิ้นเลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับมันจะเป็นเรื่องยากมากเลยนะครับถ้าเรารอให้ถึงวันที่เราจำเป็นต้องใช้เงินจริงๆนะครับแต่มันจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะครับถ้าเรามีการวางแผนนะครับหรือว่าหา cash flow มาตุนไว้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะไปสุดทางแล้วเราไปต่อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนให้ดีนะครับแล้วก็พยายามเข้าถึงตัว cash flow ให้เร็วที่สุดนะครับอย่าให้ไอเดียของเราที่ดีๆนะการทำงานการดำเนินธุรกิจที่ทุกอย่างมันมีโมเมนตัมที่ดีมันต้องสะดุดนะครับ
เตรียมแผนเรื่อง cash flow ดีๆนะครับแล้วก็เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่เรามีทางเลือกมากขึ้นนะครับเชิญนะครับลองมาดู crowdfunding ให้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะสามารถเข้าถึงเงินทุนได้นะครับ ถึงเวลาแล้วหรือยังที่ผู้ประกอบการไทยในยุคดิจิทัลอีโคโนมีจะเลือกนำเทคโนโลยีทางการเงิน crowdfunding เพื่อต่อยอดธุรกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน